นานยังกระจอกเหมือนเดิมเลยเหรอแล้วถ้าผมเป็นแค่เด็กส่งน้ำมันผิดเหรอพี่หวังว่าคงไม่ได้เป็นเด็กส่งน้ำเหมือนพ่อนะคงเป็นได้แค่เสมียนใช่ปะ แน่อยู่แล้วแหละน้ำฝนถึงแม้จะเป็นบริษัทที่เพิ่งเปิดใหม่แต่ก็เป็นน้องใหม่ไฟแรงของวงการอสังหาริมทรัพย์เลยนะโหดาดีแล้วดาดีทราบได้ยังไงคะว่าบริษัทนี้เขารับสมัคร Marketing Manager คะแม่หนูอย่าลืมสิเพื่อนดาดีอ่ะใหญ่ๆโตๆกันทั้งนั้นเรื่องแค่นี้ทำไมดาดีจะไม่รู้ขอบใจจ้ะตอนนี้คุณเฟิร์นว่างแล้วเตรียมเชิญไปกรอกใบสมัครได้เลยค่ะไปเลยคุณลาไปน้ำฝนขอบคุณค่ะดาดีเชิญทางนี้เลยค่ะคุณเฟิร์นคะคนที่มาสมัครงานมาแล้วค่ะอ๋อขอบใจจ้ะเชิญนั่งทางนี้เลยค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะเชิญแนะนำตัวได้เลยค่ะค่ะชื่อน้ำฝนนะคะจบปริญญาโทสาขาการตลาดจากมหาวิทยาลัยสหรัฐอเมริกาค่ะงั้นขอแนะนำตัวเป็นภาษาอังกฤษได้ไหมคะ Good morning my name is น้ำฝน I graduated from University in United States of America and Faculty of Business Marketing ไอ้สัตว์พี่ต๋องสวัสดีครับเข้ามาสวัสดีอะไรของเองเนี่ยไม่ได้เจอกันตั้งนานยังกระจอกเหมือนเดิมเลยเหรอแล้วดูแต่งตัวดิทำไมมันโสโครกอย่างนี้รุ่น13 14อ่ะเขาได้ดีกันหมดอย่าบอกนะว่าแกเป็นแค่เด็กส่งน้ำเนี่ยแล้วถ้าผมเป็นแค่เด็กส่งน้ำมันผิดเหรอพี่ยังถามอีกเหรอรุ่นแกมีใครกระจอกเหมือนแกมั้งตอนนี้ท่านประธานบริษัทยังไม่เข้าคุณน้ำฝนรอสักครู่นะคะได้ค่ะแม่บ้านค่ะคุณเฟิร์นพาคุณน้ำฝนไปรอที่ห้องรับรองก่อนนะได้ค่ะเชิญค่ะค่ะคนอื่นน่ะเขาได้ดิบได้ดีกันหมดแล้วไม่มีใครตกต่ำมาเป็นเด็กส่งน้ำเหมือนแกหรอกขนาดฉันเป็นรุ่นพี่แกฉันยังอายแทนแกเลยดาดีมีเรื่องอะไรกันหรือเปล่าคะอ๋อไม่มีอะไรหรอกลูกพ่อเจอคนรู้จักน่ะอ๋อเหรอคะแล้วทำไมเพื่อนดาดีแต่งตัวแบบนี้ล่ะคะโอ้ฝนพ่อไม่นับมันเป็นเพื่อนหรอกไอ้สัตว์ลูกฉันน่ะจบจากเมืองนอกแกยังไม่ทำความเคารพลูกฉันอีกเหรอแต่สังคมไทยเขาไม่สอนให้ทำแบบนั้นนะพี่คุณพ่อคะยังไม่เข้าไปข้างในหรอคะมีเรื่องอะไรกันหรือเปล่าคะคุณพ่อเฮ้ยอย่าบอกนะว่าเนี่ยลูกสาวแกลูกหมูนี่ลุงต๋องรุ่นพี่พ่อสมัยเรียนส่วนนั้นลูกสาวเขาสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะหนูแต่งตัวแบบนี้หวังว่าคงไม่ได้เป็นเด็กส่งน้ำเหมือนพ่อนะเขาไม่หรอกค่ะแต่ดีเปล่าหรอกค่ะหนูทำงานที่บริษัทนี้ค่ะอ้าวเหรอทำงานตำแหน่งอะไรล่ะแต่งตัวแบบนี้คงเป็นได้แค่เสมียนใช่ปะ นี่หนูจะบอกอะไรให้นะคุณน้ำฝนเนี่ยเขาจบปริญญาโทจากเมืองนอก
กำลังจะมาเป็น Marketing Manager ที่นี่เลยนะอ๋อคุณน้ำฝนมาสมัครงานที่บริษัทนี้เหรอคะใช่จ้ะในอนาคตเธอคงได้มาเป็นลูกน้องฉันอย่างเต็มตัวเฮ้ยไอ้เซิร์ฟนี่แหละที่เขาเรียกว่าฟ้าลิขิตแกเคยเป็นเบสฉันสมัยเรียนไม่นึกว่าตอนนี้ลูกสาวแกจะมาเป็นลูกน้องลูกสาวฉันอีกโทษนะคะคุณลุงบริษัทนี้รับคุณน้ำฝนเข้าทำงานแล้วเหรอคะอุ๊ยแดดดีดูก็พูดสิคะอย่างว่าแหละเธอไม่ได้เรียนจบนิวยอร์กอย่างฉันเธอไม่รู้หรอกว่าบริษัทต่างๆเขารุมแย่งตัวกันจะตายแค่ฉันย่างก้าวเข้ามาทำงานในบริษัทนี้ก็ถือว่าเป็นเกียรติกับบริษัทแล้วพ่อลูกไม่ใส่เหมือนกันเลยเนาะตีค่าตัวเองสูงกดคนอื่นให้ต่ำไอ้เซิร์ฟแกพูดว่าอะไรนะคุณพ่อกำลังสอนคุณลุงกับลูกสาวคุณลุงอยู่นะคะว่าสิ่งนอกกายที่ตัวเองมีจะเอาไปตีค่าว่าคนอื่นต่ำไม่ได้ Shut up Daddy คะเขาว่าหนูเธอนี่ปากร้ายเหมือนพ่อเธอเลยนะขอโทษนะคะท่านประธานคะนี่เอกสารสมัครงานของคุณน้ำฝนค่ะท่านประธานไอ้เซิร์ฟนี่ลูกสาวแกเป็นประธานบริษัทนี่เลยเนี่ยใช่ครับพี่ต๋องถึงแม้ลูกสาวผมจะไม่ได้จบถึงเมืองนอกเมืองนาแต่เขาก็มีความสามารถที่จะเปิดบริษัทเป็นของตัวเองได้ลูกสาวเป็นถึงประธานบริษัทแล้วทำไมน้องเสิร์ฟถึงมาเป็นเด็กส่งน้ำนะครับนั่นน่ะสิคะอ๋อพอดีเมื่อเช้าเกิดอุบัติเหตุนิดหน่อยค่ะคุณพ่อขับรถชนเด็กส่งน้ำทีนี้ต้องเรียกโรงพยาบาลแล้วพาไปโรงพยาบาลก่อนนะคะคุณพ่อได้ขันนี้ก่อนแป๊บนึงก่อนคุณไปโรงพยาบาลก่อนนะคะแต่ผมยังส่งน้ำไม่ครบเลยนะครับเหลือบริษัทของคุณไม่เป็นไรไปโรงพยาบาลก่อนเรื่องอื่นค่อยว่ากันไปค่ะแต่น้ำผมวางไว้หน้าบริษัทแล้วนะครับช่างมันเดี๋ยวลุงยกเข้าไปให้ก็ได้ลุงหมูเอารถออกเลยลูกค่ะคุณไปนะคะไปโรงพยาบาลก่อนลูกค่ะแล้วค่อยเดินนะเอ๊ะน้ำฝนข้างหน้าทำไมมีคนมุงด้วยล่ะเอ๊ะอุบัติเหตุไงคะเหมือนจะมีคนเจ็บด้วยนั่นเหมือนรถส่งน้ำเลยนะคะช่างเขาเถอะเอาเรื่องของเราก่อนเดี๋ยวไปสมัครงานไม่ทันค่ะคุณพ่อท่านประธานคุณอาหนูขอโทษนะคะน้องเสิร์ชพี่ขอโทษนะหลานหนูขอโทษนะพี่ต๋องอาชีพมันไม่ได้วัดคุณค่าของคนจิตใจของตนเท่านั้นที่จะวัดว่าสูงหรือต่ำครับน้องเสิร์ชรุ่น13 14ไม่มีใครชอบดูถูกคนเหมือนพี่ขนาดผมเป็นรุ่นน้องผมยังอายแทนพี่เลยครับน้องเสิร์ชที่น้องเสิร์ชพูดมาถูกต้องทุกอย่างเลยครับคุณอาคะแล้วงานที่หนูมาสมัครล่ะคะลูกหมูหนูเป็นประธานบริษัทหนูจัดการเองเลยนะลูกค่ะคุณพ่อเดี๋ยวพ่อจะเอาน้ำไปเก็บก่อนท่านประธานคะรับพี่เข้าทำงานแล้วใช่ไหมคะขอโทษนะคะคุณน้ำฝนบริษัทเราคงไม่ดีพอที่จะรับคุณน้ำฝนเข้าทำงานหรอกค่ะขอโทษได้นะคะนี่ค่ะคุณเฟิร์นเดี๋ยวเราไปประชุมกันค่ะแดดดี ปวดกันเมเนเจอร์มาร์เก็ตติ้งของพ่อปวดแค่เธอได้ยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกลยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลายยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝันตั้งมากตั้งหลายได้โปรดเธอยิ้มอีกทีได้ไหมถ้าหากว่าเธอนั้นมีใจถ้าให้แค่มองดูเธอแล้วยิ้มก็คงจะทำไม่ได้เราจะปล่อยให้เธอเดินผ่าน